บนถนนทุกสาย มีจุดหมายปลายทาง แต่สำหรับบางเส้นทาง บางโค้ง จุดหมายนั้นกลับเป็นความตาย โค้งเดิมๆที่เกิดอุบัติเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผู้คนมากมายต้องมาจบชีวิตลงที่นี่ จนถูกขนานนามว่า โค้งร้อยศพ ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์คำสาปของดวงวิญญาณที่ต้องการตัวตายตัวแทน แต่ตำรวจและนักวิทยาศาสตร์กลับบอกว่ามันเป็นเรื่องของฟิสิกส์และความประมาท แล้วความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงาโค้งมรณะเหล่านี้คืออะไรกันแน่ ยินดีต้อนรับสู่ Dark Decode วันนี้เราจะมาถอดรหัสหนึ่งในปริศนาที่ใกล้ตัวเราที่สุด ปริศนาแห่งโค้งร้อยศพ หนึ่งในโค้งที่โด่งดังและเป็นตำนานที่สุดคือโค้งบนถนนรัชดาภิเษกหรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อโค้งศาลอาญาว่ากันว่าในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่ลุ่มและป่าช้าเก่าเมื่อมีการสร้างถนนจึงเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนับครั้งไม่ถ้วนเรื่องเล่าที่น่าขนลุกที่สุดคือเรื่องของหญิงสาวที่ถูกรถชนแล้วหนีวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ณโค้งแห่งนั้นมีคนขับรถแท็กซี่หลายรายเล่าว่าเคยรับผู้หญิงผมยาวในชุดขาวจากบริเวณนั้นตอนดึกๆแต่เมื่อมองกระจกหลังอีกทีผู้โดยสารก็หายไปแล้วบางคนบอกว่าเห็นเงาคนยืนโบกรถอยู่กลางโค้งและเมื่อหักหลบก็ทำให้รถเสียหลักจนเกิดโศกนาฏกรรมไม่ใช่แค่ที่นี่ทั่วประเทศไทยมีโค้งลักษณะนี้อีกมากมายโค้งศาลายานครปฐมโค้งปราบเสียนบนทางหลวงหมายเลข 12ทุกที่มีเรื่องเล่าคล้ายกันมีศาลเพียงตาตั้งเรียงรายมีของเส้นไหว้และมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นใหม่ราวกับเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดนี่คือหลักฐานของคำสาปหรือเป็นเพียงความเชื่อเพื่อจะเข้าใจปริศนานี้เราต้องถอดรหัสโค้งในอีกมิติหนึ่งมิติของวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมลองนึกภาพตามนะครับรถยนต์ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงมีพลังงานจนมหาศาลเมื่อเข้าโค้งจะเกิดแรงหนีศูนย์กลางที่พยายามจุบเวียงรถของคุณให้หลุดออกจากถนนสิ่งที่จะต้านแรงนี้ไว้ได้คือแรงเสียดทานระหว่างยางกับพื้นถนนและการออกแบบของโค้งทีนี้เรามาถอดรหัสข้อบกพร่องที่ซ่อนอยู่ 1. รัศมีความโค้งที่ไม่เหมาะสมโค้งที่หักศอกกระทันหันเกินไปหรือที่เรียกว่าโค้งใบมีดไม่สอดคล้องกับความเร็วที่กฎหมายกำหนดบนถนนเส้นนั้นทำให้ผู้ขับขี่ส่วนใหญ่เข้าโค้งด้วยความเร็วที่สูงเกินกว่าที่โค้งจะรับไหว 2. การยกโค้งหรือ Super Elevation ถนนในโค้งที่ดีควรจะมีการยกพื้นถนนด้านนอกให้สูงกว่าด้านในเล็กน้อยเพื่อช่วยดันรถให้เกาะอยู่ในโค้งแต่โค้งมรณะหลายแห่งมีการยกโค้งที่น้อยเกินไปหรือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดคือไม่มีเลยและ 3. สภาพพื้นผิวและทัศนียภาพพื้นถนนที่ชำรุดน้ำขังเมื่อฝนตกหรือต้นไม้และป้ายโฆษณาที่บดบังทัศนียภาพก่อนถึงโค้งทั้งหมดนี้คือปัจจัยทางกายภาพที่เพิ่มความเสี่ยงโดยที่เราอาจไม่ทันสังเกตวิทยาศาสตร์บอกเราว่าอุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของดวงแต่เป็นผลลัพธ์ที่คำนวณได้จากตัวแปรเหล่านี้แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงทำไมคนขับที่ชำนาญทางถึงยังพลาดได้คำตอบอาจอยู่ในส่วนที่ซับซ้อนที่สุดนั่นคือสมองของเราเองนี่คือการถอดรหัสทางจิตวิทยาเคยไหมครับเวลาขับรถทางไกลตอนกลางคืนบนถนนตรงๆแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองล่องลอยภาวะนี้เรียกว่า Highway Hypnosis หรือภาวะหลับในชนิดหนึ่ง
สมองของคุณจะทำงานน้อยลง และเมื่อเจอโค้งอันตรายข้างหน้าอย่างกระทันหัน สมองของคุณจะตื่นไม่ทัน เวลาตอบสนองเพียงเสี้ยววินาทีก็หมายถึงชีวิต อีกปรากฏการณ์หนึ่งคือ ภาพลวงตา ในตอนกลางคืนแสงไฟจากรถที่สวนมาหรือแสงไฟริมทางอาจทำให้สมองของเราประเมินความโค้งของถนนผิดเพี้ยนไปเราคิดว่ามันโค้งน้อยแต่ความจริงมันหักศอกและที่น่าสนใจที่สุดคือพลังของความเชื่อเองเมื่อคนขับรู้ว่านี่คือโค้งร้อยศพความกลัวและความวิตกกังวลจะทำงานบางคนอาจจะเหลือบไปมองสารข้างทางบางคนอาจจะใจลอยคิดถึงเรื่องผีการเสียสมาธิเพียงชั่ววูบนี้คือสิ่งที่อันตรายที่สุดบนท้องถนนแล้วอะไรคือความจริงกันแน่ อาถรรพ์วิศวกรรมหรือจิตวิทยาบางทีคำตอบอาจไม่ใช่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งแต่มันคือวงจรแห่งโศกนาฏกรรมที่ทุกปัจจัยเชื่อมโยงกันมันอาจเริ่มต้นจากข้อบกพร่องทางวิศวกรรมที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงครั้งแรกอุบัติเหตุนั้นได้สร้างตำนานอาถรรพ์และความหวาดกลัวขึ้นมาและความกลัวนั้นก็ส่งผลต่อจิตใจของผู้ขับขี่คนต่อไปทำให้เสียสมาธิและนำไปสู่อุบัติเหตุครั้งใหม่โค้งไม่ได้สร้างคำสาปแต่คำสาปอาจถูกสร้างขึ้นจากความผิดพลาดของมนุษย์และความกลัวในใจของเราเองแล้วคุณล่ะครับคิดว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของโศกนาฏกรรมบนโค้งมรณะเหล่านี้ร่วมถอดรหัสไปกับเราได้ในคอมเมนต์หากคุณชื่นชอบการไขปริศนาที่ซ้อนทับระหว่างความเชื่อและวิทยาศาสตร์อย่าลืมกดติดตามช่อง Dark Decode สำหรับวันนี้สวัสดีครับ